ครับทุกคนก็ช่วงนี้เนี่ยอยากจะแชร์ความแชร์ความรู้สึกในเรื่องของความรักของตัววิเวกในช่วงนี้นะครับก็ต้องบอกว่าสถานะตอนนี้ก็คือโสดนะครับไม่ได้มาขายของนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะรู้ว่าทำไมถึงไม่ได้ขายของจริงๆเพราะว่าคือต้องเล่าก่อนว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเป็นคนที่มีแฟนมาโดยตลอดคือหมายถึงว่าพอมีคนที่หนึ่งปุ๊บแล้วเหมือนแล้วแบบเลิกกันอ่ะเราก็จะตามหาหรือว่าแบบพยายามจะแบบมีความรักอ่ะคือจะมีใครเข้ามาจริงจังไม่จริงจังแล้วแต่ก็จะมีเกิดขึ้นเข้ามาตลอดแล้วเราก็จะปล่อยตัวเองให้เข้าไปอยู่ใน relationship ทันทีเพราะว่าไม่ไม่อยากโสดอ่ะกลัวเหงาอ่ะใช้คำนี้ดีกว่าซึ่งไม่รู้ว่าหลายๆคนเป็นเหมือนกันไหมแต่ว่าวิเป็นแล้วก็พอพอมันเป็นอย่างนั้นมาโดยตลอดเนี่ยเราก็เราก็ไม่ได้มีเวลาที่จะใช้ชีวิตแบบอยู่คนเดียวจริงๆสักครั้งเลยแล้วมาช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงที่โสดแต่ว่าไม่ได้กลัวเหงาอะแล้วก็เป็นโสดที่มีความสุขด้วยมันเกิดจากว่าก่อนหน้านี้ปัญหาของที่มีแฟนนะคือเป็นคนกิจกรรมเยอะอยู่แล้วแล้วก็ชอบแบบชอบไปชอบการทำงานรักการทำงานมากคือช่วงนี้เป็นช่วงที่แบบงานกลับมาอะไรเงี้ยแล้วก็เอ่อชอบเล่นกีฬาชอบฟิตเนสชอบเล่นเกมชอบอยู่กับเพื่อนแล้วมันก็จะมีปัญหาในทุก relationship ว่าแบบเราเราเราใช้เวลาตรงนี้แล้วก็พอแรกๆก็จะอินกับเขามีโปรโมชั่นมีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบมาสุดท้ายก็เป็นตัวเองที่แบบอยากอยู่กับเพื่อนอะไรเงี้ยก็เลยคิดว่าเราลองโสดดูนี่คือเป็นบ่อกเกิดเล็กๆนะแล้วพอสักพักเนี่ยช่วงเนี้ยก็ตั้งใจเลยว่าจะโสดอันนี้คือตั้งเป้ากับตัวเองนะหลังจากที่จบ relationship ครั้งสุดท้ายไปก็คือตั้งเป้ากับตัวเองเลยว่าโสดอย่างน้อย1 ปีเพื่อเพื่ออะไรไม่รู้แหละแต่ลองดูก่อนสิ่งที่คนพบก็คือตัวเราอะจากที่กลัวเหงาหรือกลัวที่จะไม่มีความรักอะเราเปลี่ยนมุมมองเราเปลี่ยนว่าความรักที่เรามีตรงเนี้ยมันไม่ใช่แค่ต้องการให้เข้ามาแต่เรามีอยู่เนี่ยเราเอาไปให้เราไม่ต้องเอาเข้ามาแล้วเราให้ดีกว่าเราลองให้ดูแต่ก็ไม่จำเป็นต้องให้กับคนรักของเราที่ที่เขาอยู่ข้างๆเราแต่เราให้กับคนอื่นๆที่สำคัญกว่านั้นคือคนในครอบครัวคือเพื่อนคือคนที่ทำงานหรือแม้กระทั่งแม่บ้านที่เราเดินผ่านเพื่อนมนุษย์ด้วยกันที่เราแบบเห็นในแต่ละวันเนี้ยหรือแม้กระทั่งคิงบ๊อบหมาเองที่เราแบบเปรียบเสมือนลูกของเราอะไรเงี้ยมันทำให้เราเซอร์ไพรส์มากว่าเฮ้ยเรามี energy ความรักอะมากกว่าตอนที่เรามีแฟนเพราะว่าตอนที่เรามีแฟนเราโฟกัสที่คนคนเดียวแล้วมันเกิดข้อเสียอันนี้ไม่เป็นคือพอเรามีความรักปุ๊บเราก็จะโฟกัสที่เขาเลยทันทีมากกว่า 50% ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความคิดเรื่องของเวลาเรื่องอะไรเงี้ยทำให้เราแบบลืมสิ่งสำคัญที่สุดไปก็คือการเรียนรู้จักตัวเองนี่เป็นคำที่ดีมากเลยนะคือการรักตัวเองนั่นแหละความรักที่เรามีสุดท้ายแล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดคือรักตัวเองด้วยแล้วพอมันโสดปุ๊บอะเฮ้ยมันเซอร์ไพรส์มากว่าตัวเรามีอะไรให้แบบให้รู้จักเยอะมากอะแบบอย่างเช่นว่าเราอยู่คนเดียวอย่างเงี้ยถ้าเราผลักเรื่องความเหงาไปทิ้งเอาไว้แล้วนะแล้วเราลองคุยกับตัวเองบ่อยๆอะหรือเราจินตนาการภาพตัวเองในอนาคตไปเรื่อยๆบ่อยๆอะภาพมันชัดขึ้นเรื่อยๆนะแล้วพอภาพมันชัดขึ้นเรื่อยๆอะเราก็จะทำสิ่งนั้นได้ชัดขึ้นเหมือนเราซ้อมสิ่งนั้นในหัวมีเวลาที่จะโฟกัสในสิ่งที่มันควรจะต้องโฟกัสอะนึกออกปะฉะนั้นแบบเฮ้ยมันเซอร์ไพรส์มากก็เลยอยากจะแบบว่าแนะนำทุกคนว่าถ้าใครที่แบบเป็นเหมือนบีฟเนี่ยก็คือแบบมี relationship ตลอดแล้วมันไม่ success อะแล้วมันก็ต้องเลิกแล้วมันก็ต้องหาใหม่แล้วมันก็ต้องเลิกมันก็ต้องวนไปวนมาไปเรื่อยๆเนี่ยลองหยุดลองแบบเฮ้ยอยู่คนเดียวดูตั้งเป้าให้มันนานหน่อยให้ขยายแกปกันอยู่คนเดียวให้มันนานๆหน่อยเพราะว่าสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่ว่าเราไม่สนใจความรักหรือไม่อยากมีคู่ในอนาคตนะแต่ว่าการพอสตัวเองแล้วรู้จักตัวเองเนี่ยมันจะมีผลที่ดีมากกับตอนที่เรามีความรักในครั้งหน้าคือเราจะรู้จักตัวเองละเรารู้แล้วว่าสเปคเราเป็นคนแบบไหนแล้วคนแบบเราจะอยู่แบบใครได้แล้วเราจะอยู่กับใครแล้วเราจะให้ความรักกับเขาดูแลเขาได้ดีที่สุดด้วยก็เลยอยากจะแชร์ให้ทุกคนฟังว่าลองโสดดูครับนานๆนะเอาสักปีหนึ่งลองดู